โอเคอันนี้เราเริ่มถ่ายหรือยังอ๋อโอเคจะเบิร์นยังไง ผมเพิ่งวางโทรศัพท์ไม่เน็ตจะไปฉกในรายการเน็ตไอดอลใหญ่ที่สุดในโลกคู่ชกมีผู้ติดตามขึ้น100 ล้านคนว้าจะไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยเลยครับคนลุกคนลุกจูเนียร์รู้ป่าวว่าพี่เนทจะทำอะไร ไม่รู้ จะแกล้งปะเนี่ยกลัวนะเนี่ยชอบแกล้ง Nate, my mate Nate, you are a great manifester indeed. The fight against Whindersson Nunes is on, my brother. Prime card, let's go, baby. Contract next week. It's a done deal. We're gonna do this fight. Love, bro, you deserve that fight. ก็ยืนยันแล้ว แฮปปี้ When did he send เมื่อ that เช้ามาส่งเมื่อเช้า ไอ้แฟนหนูสวดมนต์ทุกคืนทุกเช้าเลยจริงๆหนูแบบขอทุกคืนที่หนูก็ส่งมันวิว พอรู้แล้วว่าจะฉกสิ่งแรกที่ต้องทำด่วน ต้องรีบทำร่างกาย ต้องหาโค้ชมวยเทรนเนอร์ฟิตเนสแล้วลุยทันทีเลย นี่รองเท้าคู่ใหม่สำหรับการผจญภัยใหม่ แฟนคลับเขาก็ซื้อมาให้ ขอบคุณมากเลย จะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ พอกลับมาเริ่มซ้อมมวยแล้ว เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก เห็นคนอื่นซ้อมเห็นคนอื่นชกมันคิดว่าเฮ้ยผมทำได้ แล้วผมเองก็เคยชก4 ครั้งแล้ว ก็เลยคิดแบบไม่เป็นไร พอซ้อมแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น สิ่งแรกคือการวิ่ง เพื่อวอร์มร่างกายเริ่มขยับกล้ามเนื้อทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วจากนั้นเทรนเนอร์จะมาและเราจะเริ่มซ้อมมวยว้าพร้อมไหมเรามาวิ่งครั้งแรกเลยเริ่มเบาๆสัก4 โลโอเคพร้อม 10 seconds later. ผมลืมไม่ได้วิ่งนานมาก ขอเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวกลับมา นี่ครูมวยเนสเหรอเหรอกูมวยเนส วันแรกยังไม่ได้ต่อยเป้ายังไม่ได้อะไรเลย คือเราขึ้นเวทีและต่อยกันก็คือเรียกว่าการลงนวม วันแรกเราจะลงนวมเบาๆ ดูว่าเชิงมวยกับเทคนิคผมณวันนี้มันเป็นยังไงบ้างเพราะไม่ได้ทำมานานวันที่2มานาน แล้วก็ที่2เราจะได้ดูว่าการหายใจหัวใจร่างกายเหมือนสภาพเละแค่ไหนเราจะได้รู้ว่าต้องเน้นอะไรมากกว่ากัน พอเราเริ่มลงนวมบอกเลยเพียงแค่ยกแรก3 นาทีเอง ผมตายเลยผมเหนื่อยผมหายใจไม่ทันขาตายทุกสิ่งทุกอย่างคือเหนื่อยนะครับ Great. 1-0. How you doing? Nice job controlling the range. Biggest thing at the moment is that one. Okay. You've got to be careful with that.
So the first time that I met my mate Nate and we was asked to spar with him, we sparred a total of 8 rounds. I remember thinking, YouTubers, they're not gonna be that good, and I was quite surprised. He was pretty good, but the one thing that stood out to me was that, we were giving it to him, like he didn't quit, and like he would go down, he would need to breathe, but he just kept getting back up. So to me as a boxing coach, I think this is a big thing to have, and it says a lot about his character. Good. คือมันไม่ใช่การชกมวยนะครับ มันคือการเอาตัวรอด เส้นทางมันยาวไกลผมคิดในหัวต้องรอดให้ได้แค่นั้นไม่บ้าเลยมันแทบจะไม่ได้คิดถึงมวยนะครับ แต่วันนี้คือครั้งแรก และมันสำคัญมากที่จะเอาให้สุดเพื่อรู้ตัวเองอยู่ตรงไหนก็หกตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมกัดฟันแล้วก็สู้เท่าที่ทำได้ 3 นาทีมันรู้สึก10 And until you bring your hand back, or until you manage to keep that distance, it's going to keep landing. Okay. That's the biggest thing so far. The second thing, the body shots. Now you're getting tired, and if I get you here, he's going to throw to the body, and that zaps your energy, Right. And if he hits you at the right time in the right place, it can end the fight. So, don't let him hit you with those bodies. วันแรกจะร้องไห้แล้วจะอ้วกเลยคือซ้อมหนัก เพราะว่ารอบนี้ต้องชนะต้องนำชัยชนะกลับมาให้แฟนคลับและคนไทยให้ได้ แล้วเริ่มต่อยเป้า30 วิโอเคนะรอบนี้น่าจะได้อยู่อีก30 วิผ่านเฮ้ยเริ่มหายใจหนักอีก1 นาทีผ่านว้าวแทบจะยกแขนไม่ขึ้นเลยครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นคือมันลืมคอมโบมันลืมทักษะทุกอย่างแบบพอต่อยแยบมันจะแบบต่อยแบบเปิดคางเอาไว้มันไม่ได้แบบปั้งมันจะเป็นมุมมันเป็นแบบมันต้องกลับมาซ้อมทักษะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแรงด่วนด้วยจะได้ทำฟอร์มดีตอนชก Again. That's it. He comes in. That's it. Then walk onto that right. วันแรกเหนื่อยมากแทบจะไม่ไหวแต่เมื่อเหนื่อยหรือท้อสิ่งที่ต้องคิดคือผมเป็นตัวแทนยูทูบเบอร์ไทยผมจะต้องเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อเอาชนะคู่ชกแล้วทำให้แฟนคลับกับทุกคนภูมิใจเลยครับ This ring, so I feel that if you put in the work and you train hard, it will show in the fight. We'll get it. And then after Winderson, we're coming for more. Yeah, man. คู่ชกของผมรอบนี้คือที่สุดคงที่สุดเลย Whindersson Nunes Whindersson เป็นคนบราซิลที่โคตรดังเขามีผู้ติดตามเกิน100 ล้านคนนะครับมากกว่าจำนวนคนในประเทศไทยนะครับเขามีประสบการณ์การชกมวยสากลมาหลายปีและเขาเก่งมากเขาเคยชกกับตัวตำนานของประเทศบราซิลเขาถึกมากออกชุดคอมโบเก่งมากเขาไปชกในรายการอื่นและต่อยโคตรหนักและเขาเป็นคนที่มีวินัยและซ้อมหนักมากผมเคยเจอเขาครั้งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษประมาณครึ่งปีที่แล้วเขาเป็นคนที่ใจดีมากแต่ก็เขาเป็นคู่ชกแล้วผมจะไม่อ่อนให้ถึงแม้ว่าเป็นเพื่อนผมจะต้องสัตว์หน้าให้เขาน็อกเลยครับ มันต้องน็อกเอาท์นะ
แล้วรายการที่จะขึ้นชกคือรายการอินฟลูเอนเซอร์ดังที่สุดในโลกเลยครับมีโลแกนพอล KSI ทอมมี่ฟิวรีดิลันแดนิสเป็นลูกน้องของคอนอร์ แมคเกรเกอร์ซอฟพับปี้สลิมและคนที่ดังระดับโลกเลยนะครับนี่คือรายการระดับโลกมีคนอเมริกามีคนอังกฤษคนบราซิลคนฟิลิปปินส์มีคนจากหลายประเทศแทบทุกทวีปในโลกและมีประเทศไทยด้วยนะครับ Thailand's on the map baby แล้วถึงวันนี้ผมยังทึ่งเลยยังไม่น่าเชื่อว่าผมจะมีโอกาสขึ้นชกในรายการใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ So when I found out that my mate Nate was on the Prime card, I was like super excited. This is the biggest YouTube influencer event ever. So to be a part of that was just like super exciting. 5 ปีที่แล้วผมเคยเห็นพวกเขาชกกันที่อังกฤษและผมคิดเฮ้ยถ้าเขาจัดได้เราก็เลยจัดและนั่นคือจุดกำเนิดของ Idol Fight ที่เราจัดทุกปีในประเทศไทยและตอนนี้มันครบวงจรผมเห็นเขาชกเราก็เลยจัดที่นี่และตอนนี้ผมจะมีโอกาสขึ้นชกในรายการนี้มันเหมือนหนังเลยครับมันเท่มันไม่ได้เชื่อว่าผมจะได้ขึ้นชกในรายการใหญ่ขนาดนี้ตอนที่เขาประกาศรายการนี้เขาเปิดขายตัวในสนามใหญ่ที่สุดของประเทศอังกฤษแล้วตัวขายหมดภายในชั่วโมงเดียวเลยครับมันโหดมากในสนามจะมี 3-4 หมื่นคนไปเชียร์เสียงจะใหญ่อลังขนาดไหนโอ้แค่คิดก็ตื่นเต้นมากตอนที่ผมชกมวยครั้งแรกในชีวิตผมไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้ที่ผมจะขึ้นในรายการใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้จริงๆครั้งแรกที่ขึ้นชกใน Idol Fight ผมไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรแต่ก็อยากขึ้นสังเวียนสักครั้งในชีวิตและสู้ไม่เคยคิดว่าจะมีต่อครั้งที่2ชก10 ไฟท์ 10แล้วก็ทำดีขึ้นแต่มาดูไม่ได้ครับดูที่กุฏิแล้วก็ไปต่อไฟท์ 3ใน Idol Fight ตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับจากนั้นผมก็รู้สึกค่อนข้างมั่นใจโอ้ยจมูกหักเลือดทะลักเลยครับเอามาคัดขวาทีเดียวพอผมไปชกครั้งที่4ผมประมาท Can't go because it's too close and falling into range. Oh, you see this right here. Oh, right hand! Everything about his camp and his corner. มันเป็นบทเรียนที่ดีมากๆที่จะเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับครั้งนี้นะครับครั้งที่แล้วผมทำให้หลายๆคนผิดหวังผมแพ้แต่สิ่งที่สวยงามของกีฬาคือมันต้องมีแพ้มันต้องมีชนะแต่สิ่งที่สวยกว่านั้นคือการแก้มือการลุกขึ้นและการก้าวหน้าต่อไปเมื่อใครแพ้ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นบทเรียนและบทเรียนจากครั้งที่แล้วสอนให้ผมปิดซ้อมครั้งนี้สอนให้ผมเตรียมตัวดีกว่าเดิมเพื่อเอาชัยชนะในรอบนี้นะครับผมเป็นคนที่ชอบกีฬาอยู่แล้วชอบออกกำลังกายแต่ว่าผมไม่เคยมีแบบหรือไงไม่เคยมีกล้ามใหญ่และแข็งแรงส่วนมากผมก็สูงแล้วก็ผอมก็วิ่งได้นานแต่ผมไม่เคยเป็นคนที่แบบเรื่องอะไรมีพลังมากมายเพราะฉะนั้นเราเริ่มสร้างกล้ามไปก่อนเราเริ่มเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้าม The only painful part of my body is my forearm, just from all the. Yeah, I don't know what to call it. All the. Yeah, all the punching. ประมาณ 2-3 อาทิตย์แรกเราเน้นการสร้างกล้ามให้มีพลังแล้วหลังจากนั้นเราต้องเปลี่ยนตารางให้มันซ้อมเพื่อมวยโดยเฉพาะ
เราจะต้องทำท่าที่ใช้คำว่า explosive หรือในภาษาไทยมันแบบท่าระเบิดไม่ใช่เล่นแบบหนักๆให้มันมีพลังกว่านั้นมันต้องเป็นท่าแบบมีน้ำหนักบ้างแต่แบบเอาความเร็วเหมือนที่จะชกมวยแบบมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเราเอาหนักๆแบบมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราชกเร็วไม่ได้ทำให้เราแบบมีมัดเย็บเร็วและแข็งแรงก็เลยเราต้องเปลี่ยนการออกกำลังกายเพื่อเตรียมขึ้นชกโดยเฉพาะตอนนี้ไม่ได้วิ่งก่ายแบบ10กิโลเพื่อลดน้ำหนักอันนี้คือเราต้องวิ่งเร็วแบบสปรินต์เพราะเวลาที่ชกมวยคุณไม่ได้วิ่งไปแบบครึ่งชั่วโมงยกหนึ่งมันแค่3 นาทีแล้วคุณต้องหัวใจแข็งแรงร่างกายเท้าฟุตเวิร์กมันต้องเก่งเพราะฉะนั้นเราทำทุกสิ่งที่เป็นไปได้เพื่อทำให้ร่างกายพร้อมขึ้นชก Come on, Nate, that's too slow. Way too slow. Let's go. Pick it up. Pick it up. 20 seconds to go. Push, push, push. Intense. Every round like your last round. See, if you see your stance, to get it closer to your punch, it's not, won't make it straight. It'll be a little bit open so that there's a little bit of rotation. More power. Good, more power. เทรนเนอร์โคตรโหดเลยครับ Good. ผมเหนื่อยแค่ไหนเขาจะบอกสู้ไปต่อ Good. คุณทำได้ เอาอีก Point yourself. Good. ต้องแบบอยากท้อบางวันอ้วกเหนื่อย แต่เมื่อไหร่ที่คิดถึงคู่ชกมันมีพลังที่จะซ้อมต่อที่จะซ้อมหนักขึ้น เพราะไม่อยากแพ้ไม่ใช่ว่าไม่อยากแพ้นะคืออยากขึ้นบนเวทีแล้วบอกว่าผมทำเต็มที่ถ้าผมซ้อมหนักถ้าผมเล่นเวททำทุกอย่างที่เทรนเนอร์บอกแล้วผมขึ้นเวทีแล้วแพ้ผมโอเคผมภูมิใจในตัวเองแต่ผมไม่อยากจะมีความเรียกอะไรความเสียดายที่หลังว่าเฮ้ยผมควรจะซ้อมหนักกว่านั้นผมควรจะทำมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นทุกวันต้องซ้อมให้หนักที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ตารางการออกกำลังกายแน่นอนเราต้องยืดเราต้องวอร์มร่างกายก่อนอาจจะวิ่งจ็อกกิ้งนิดๆหน่อยๆแต่หลังจากนั้นนรกมันเกิดคือมันโคตรโหดนี่จะขึ้นชกวันแล้วแต่เขาต้องลด15 โลในเดือนเดียวโคตรเถื่อนถ้าไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยมันยากมากไม่มีโค้ชนายก็ไม่มีวันนี้Knowing how big this event was, we had to take it serious and we had to put in a lot of work. So everything that I did with my mate Nate, I do with my pro boxers. Like this is a serious thing and we have to put in the work. 6 days a week with 1 day rest. And with these 6 days, he would do his strength and conditioning with another coach. Nate had pretty good conditioning, pretty good power. Speed is there, agility is there, but what we wanted to do is build muscle mass on some weak points on his upper back, a little bit on his glutes, on his hamstrings, just for that pure power in his fight. Base it off of Nate's one is his aerobic capacity, and then built the rest of the program around the fight. So 3 minutes on, 1 minute off, 4 rounds, and just getting Nate really sharp and ready for that. And working at an intensity that I want him to keep during the fight. So basically he's been doing double the work of his fight 3 times a week with me, and he's been doing those sessions on his own as well. So we feel he's more than ready for this fight. Okay, what's next, coach? Training exercises fight specific. So we used a lot of the landmine. So power from the lats, power from the shoulders. Getting his shoulders really dense was important. For his legs, the pre-fight prep was a lot of volume, building up the muscle mass and strength and power in his legs. And then we just tapered that right down and got him to do agility stuff, high volume on the legs so that, his legs last the duration of the fight. We wanted to outlast this guy. So, his leg training has been pretty brutal. A lot of lactic acid build up actually on his runs. So we're talking about like 400 meters, 200 meters,
sprints and doing this in a fatigued condition, and then getting him to do volume like skip rope, lots of footwork when his legs are already gassed. And the main one is the running volume, getting Nate up to speed with the running volume. I mean, we solved that pretty quickly. We just needed recovery, heat on his legs, ice on his legs, a little bit of direct training on his calves. That was the only weak point we really came across, was his calves actually. And as he dropped weight for the fight, you know, just 1.5 kilos made a huge difference. I mean, that just goes to show you sometimes you gotta be at the right weight for your body. From the hip, power from the hip, touch the ceiling. That's it. Okay. Woo! Job. กล้ามเนื้อตัวไหนที่มันไปยุ่งครับกล้ามเนื้อตัวไหนที่มันไปยุ่ง ร่างกายมันจะแข็งแรงที่สุดเท่าที่เคยเป็นในชีวิตแต่ข้อดีคือไม่ต้องเครียดเรื่องการลดน้ำหนักด้วยคู่ชกขอเพิ่มน้ำหนักผมเลยสบายไม่ต้องเครียดไปสวย เดี๋ยวลุกให้กำลังใจเด็ดดีสวัสดีครับทุกคน Hello everyone ให้กำลังใจเด็ดดีวันนี้ครับ แล้วก็วันนี้ก็มาทำงานแล้วก็ออกกำลังกายเหมือนกัน ในเสร็จเห็นว่าก็ออกกำลังกายต่อ โอ้เหงื่อขันนี้เลยเหรอเด็ดดี ใช่ สวัสดีค่ะป้าผมน่ารักไหมครับเธอมีผักกาดไหมขอแลกผักกาดหน่อย สำหรับใครที่ไม่รู้นี่คือดุ๊กเขาเป็นเมียแคทนะครับ มีติดก้นด้วย ได้ครับโน้ตมาเตรียมตัว ไม่ได้ถุงเท้าอ่ะ ได้สมินะ ซ้อมเช้าซ้อมเย็นกลับไปนอนซ้อมเช้าซ้อมเย็นกลับไปนอนมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากแล้วการ recovery เป็นสิ่งที่สำคัญโคตรเลยครับผมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อทำให้ร่างกายหายและสามารถซ้อมวันต่อไป เมื่อกี้ผมตายเลย ผมหายใจไม่ทันในหัวผมคิดว่าผมจะทำดีกว่านี้ แต่พอนั่นแหละที่เขาบอกไม่มีใครโกหกพอคุณขึ้นเวทีแล้วคุณโกหกไม่ได้ไอ้เวทีมวยคือเครื่องจับเท็จรายการพร้อมโอเค5 นาทีก็พออาจจะไม่ต้อง5 นาทีก็ได้6 องศา เมื่อไรที่ลงน้ำมันไม่อยากลงแต่พอลงแล้วและคุมการหายใจมันเป็นอะไรที่แบบโคตรดีเลยครับมันจะช่วยให้สมองของเราแข็งแรงมันจะช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นจากแขนกับขาเดินมาถึงจุดกลางของร่างกายเลือดมันจะได้ไหลเวียนได้ดีขึ้นมันจะได้ออกซิเจนมากขึ้นและพอเราออกจากน้ำมันจะกลับไปช่วยให้กล้ามเนื้อไม่ปวดไม่ล้า ไม่ว่าการตามลงสระได้นะแบบไม่เสียตังค์นะ เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้มันมีอากาศออกจากกางเกงในมันดูเหมือนว่าตด มันได้ตดแดงไหมผมแดง อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ร่างกายหายผมไปนวด แล้วไม่ใช่นวดแบบผ่อนคลายแบบนวดน้ำมันไม่ใช่แบบนวดแบบนั้น
มันคือนวดกีฬาโดยเฉพาะและเขากดจุดทุกเส้นแล้วมันร้องขอชีวิตมันเจ็บกว่าการต่อยจริงๆพอกลับบ้านและผ่อนคลายดูหนังผมก็เลยใช้ปืนนวดกดทุกจุดเหมือนกันเลยครับทุกคืนเลยมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อหายเร็วต้องคอต่อแต่มันต้องทำเพราะมันช่วยรักษากล้ามเนื้อแต่ผมไม่ได้นวดคนเดียวดูผมมีเพื่อนมานวดด้วยฮัลโหลลูกอยากนวดเหรอลูกชอบตอนที่นวดนะครับดูนวดคางสบายก็เลยพอนวดเสร็จก็มานวดลูกต่อนะครับลูกสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกล้องนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อร่างกายอะไรที่หมอแนะนำอะไรที่นักมวยอาชีพแนะนำอะไรที่เทรนเนอร์แนะนำผมเอาให้หมดมาพอวิ่งเยอะทุกวันน่องไม่ไหวมันเจ็บมากมันปวดหน้าแข้งเพราะฉะนั้นผมซื้อผ้าอุ่นแล้วก่อนนอนทุกคืนผมจะเอาขาให้อุ่นเขาบอกว่ามันช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วมันจะช่วยให้นอนหลับดีขึ้นนี่เลยครับมันช่วยให้มันอุ่นและร้อนเพื่อช่วยกล้ามเนื้อเลย Yeah, a little feint with a jab and then the blast it, yeah, a little feint with a jab. Feint one. Yeah. Good. Jab. Good. Jab. Feint back. With my mate Nate, other than just being physically fit, we try and work a lot of the mental side of boxing and, you know, just building up this game plan, making sure that he's confident, that we're confident, knowing that this is why we do what we do, you know, not just for the sake of doing it. Like, this is why we spar, we want to get better, you know. This is why we're doing this, because it's going to help you with this, you know. So having all of these kind of mental aspects of the game, I think are very important. It's just finding where you can land it, but it's sharp, it's strong and it's sharp, man. Definitely feel it more with the tens. I'm always confident with my left. Yeah. Always. Yeah. But I wouldn't throw my right now. I guess some of the challenges which we had was maybe the distance between myself and, you know, for my mate Nate's studio. So, you know, we came to an agreement that sometimes he would train at my gym, the Box Thailand, and sometimes that I would train at his studio. So that was one of the issues that we kind of agreed on. I guess another one would be, you know, just if you have those bad days in sparring or training, just to get through them, improve on them, and know that you're always, you know, you're gonna have good and bad days no matter what, and you just gotta get through them and keep moving towards the goal. 1, 2. Again. Jab. With myself, I've always been the owner and founder of the Box Thailand. So I've worked with a lot of pro boxers, amateur boxers, pro boxers. So that's kind of my background. Lately, obviously, you've had these influencer and YouTube events. So when I first heard about them, I was kind of like, you know, what's this about? I didn't really know much about it. And I think the first person I watched was Jake Paul. Everyone's like, do you know Jake Paul? I'm like, who's Jake Paul? So automatically I thought that, okay, he's a YouTuber, he's not going to be anything serious. And then I started watching how he's training and I'm like, he's doing everything that pro boxers are doing. So after seeing this and seeing more influencer fights, a lot of these guys are training very, very seriously. And I have a newfound respect for the guys that are doing this now. And this is also how we've been training Nate, just like we would train any professional boxer. Jab. Jab a bit wide cross, so. Jab.
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในการเตรียมตัวขึ้นชกมวย ก็คือการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับมวยนะครับก็คือการไปดูมวยอาชีพการอยู่ในบรรยากาศแล้ววันนี้คือรายการมวยไทยที่น่าจะดังที่สุดใน5 ปีหรือ10 ปีหรือมากกว่านั้นอีกคือรถถัง vs Super Leg และมากกว่านั้นคือเพื่อนรักของเราโค้ชนาย10,000จะขึ้นชกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เอวาก็มาด้วย เนกับ มาเชียร์ เอวา พี่นายนะคะ เราจะไป พี่ชายของทีมไมเมนเนส เราจะไปเชียร์พี่นายแล้วก็ผมเองจะได้เตรียมตัวแล้วก็คิดเสมือนว่าตัวเองอยู่บนเวทีเพื่อทำให้ตัวเองพร้อมที่จะขึ้นชกป่ะเราไปเชียร์โค้ช พี่ นาน าย ย ค ช รั นะ บ แน่ๆแล้วก็แดดดีก็ชนะแน่ๆเหมือนกันเราพร้อม เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจอ10,000แต่ไม่รบกวนมากห้องนักมวยอันนี้โค้ชของ10,000เลยครับอดีตแชมป์ราชดำเนินด้วยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เต็มที่เลยครับวันนี้เต็มที่แจ้งเกิดรายการนี้ สุดยอดเลยเต้นไหมครับ นิดนึงครับ ชนมาเลยโอเคมาดูแบบนี้แล้วตื่นเต้นแทนเพราะพี่นายก็เป็นคนที่วารักเหมือนกันเป็นเหมือนพี่ชายนะคะของครอบครัวไมเมเนสแล้วก็นึกถึงพี่เทสตั้งแต่คิงพีจนเร็วๆนี้มิสฟิตก็แบบไม่คิดก็ตื่นเต้นแล้วแต่มั่นใจว่าจะผ่านออกมาได้ดีแน่นอนค่ะสำหรับทั้งสองคนได้แล้วเราจะเข้าแล้ว แค่คิดถึงตอนที่แบบแดดดี้จะต่อยอ่ะแล้วแบบมันยากมากที่คนที่เรารักจะขึ้นไปแต่รู้แบบพี่เดชทำได้ดีมากแต่แบบอยากให้เขาชนะมากแล้วพอคิดแล้วแบบอยากให้เขาได้สิ่งที่เขาหวังแล้วก็ไม่อยากให้เขาขึ้นไปด้วยเพราะว่าแบบไม่อยากให้เขาเจ็บตัวอะไรแบบเนี้ยเพราะเราทำช่วยอะไรไม่ได้เลยแบบกับคนที่เรารักแต่ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่เดชเยอะๆนะ ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรบอกว่าสู้ๆครับพี่เนส1 นาที no นายแพ้แต่เขาโอเคน็อกสู้ๆกับนายรักตลอดรักเสมอ นายมันเป็นแบบนี้แหละแบบถ้าแบบ
เป็นยังไงบ้างครับ เสียดายไม่น่าโดนเร็วเกินไงโดนตีเข้าหน้า แล้วจังหวะจุกโดนท้อง โดนเขาเนี่ยป้ากัดเราหายใจไม่ออกเลย ไม่เป็นไร ใช่ ทุกคนภูมิใจในนาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว เอา ต่อย ให ให ม่ ม่ใช่ นั่นแหละ นั่นคือ ไม่ยอมนะ เขามาแล้ว 59 วิอันนี้ยังใช้เวลานานกว่านะ อันนี้คือหัวใจนักกีฬาของแท้คือเขาว่าเอาใหม่แล้วเขาจะสู้ ใช่ไหมไม่ได้จบแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนพร้อมสำหรับนาย แล้วต่อไปนี้ช่องไมเมเนจะไม่กินแหลกแล้ว เราจะไม่ทำอะไร ใช่ เราจะช่วยนายนะภูมิใจที่สุด เขาทำงาน2 อาชีพ เขาเป็นนักมวยและเป็นยูทูบเบอร์ที่ทุ่มเทที่สุด แล้วนายได้สอนทั้งผมเอวาทีมงานและแฟนกับทุกคนว่าการทุ่มเทมันเป็นยังไง ผมเชื่อว่า 10 หมื่นเขาจะกลับมาแก้มือใหม่ และเขาจะทำเต็มที่ตามสมหวัง ชนะแพ้ไม่เป็นไร แต่แค่เข้ามาในรายการมวยสุดยอดมากภูมิใจในตัวโค้ชนาย 10 หมื่นรักที่สุดเลยเพื่อนรักเต็มที่บ๊ายบายครับนาย ในการซ้อมมวยเราเน้นทำร่างกายให้แข็งแรง เราต่อยเป้ากับเทรนเนอร์เพื่อมีทักษะที่ดี แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ และอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงนวม วันนี้จะลงนวมกับมือโปรนะครับมืออาชีพก็เลยต้องเอาดีที่สุด เพราะถ้าเราซ้อมกับคนที่เก่งกว่าคู่ชกพอเราเจอคู่ชกมันจะง่าย แต่ณวันนี้มันไม่ง่ายนะครับ มันต้องสู้ การลงนวมก็คือมันคือจำลองเหตุการณ์สำหรับวันที่เราจะขึ้นชก มันคือสายนวมใส่เฮดการ์ดและต่อยกับอีกคนหนึ่งเพราะว่าใครๆก็ดูเท่บนเป้าแบบต่อยเป้ามันดูเท่คุณก็ดูแต่พอมันมีอีกคนหนึ่งต่อหน้า และเขากำลังต่อยหน้าคุณมันคือคนละอย่าง Okay. I want you to throw anything. You're free, okay? But you're only allowed to use your jab, so you've got to get very good at your jab. You know, learn how to keep them away, learn how to close range. Just get good at your jab, head and body, all right? Okay. Ready? All right. That's it. You've got to use that jab, that feint. Yeah, footwork's key. Never allow him to counter that. You need the jab head, jab body. They've got to be fast jabs. Use your feint to set the jab up. That's good, that's it, yes, jab and circle, back. Good, that's jab and circle, yeah. Use this to try and keep that range. You've got to have that. แล้วโค้ชพอจัดให้หนักเลย เขาหาคู่ลงนวมที่เหมือนคู่ชกใกล้เคียงที่สุดเท่าที่เราหาได้ส่วนสูงน้ำหนักและสไตล์การชก เพื่อว่าจะได้เตรียมตัวขึ้นชกจริงๆ เราลงนวมอาทิตย์ละอย่างน้อย 3 ครั้ง ได้ชกกับนักมวยสไตล์หลากหลาย มีอาชีพ สมัครเล่นมีความเก่งหลายระดับ เมื่อต่อยดี Nice, beautiful. ตัวเองรู้สึกภูมิใจ แต่เมื่อโดนต่อยหนักๆมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราต้องแก้และพัฒนาตรงไหนบ้าง การลงนวมเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ Sit on it. Sit on it. Hands up. เมื่อไรที่รู้ว่าจะต้องลงนวมเอาจริงๆเลยไม่โกหกไม่สร้างภาพอะไรคือ มันเป็นอะไรที่ไม่อยากทำมันแบบวันนี้ต้องลงนวม ไม่อยากไปหรือสร้างข้ออ้างบอกโค้ชว่าวันนี้ปวดไม่ไหวหรือแบบมันเป็นอะไรที่ไม่อยากทำเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วมันเจ็บแต่เหมือนกันซ้อมเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างพอคิดไปแล้วไม่อยากแพ้อยากทำเต็มที่อยากเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็เลยมันต้องทำเพราะฉะนั้นเราไปทำแล้วพอทำแล้วพอทุกอย่างเสร็จแล้วมันดีใจที่ทำเพราะเรารู้เราเห็นจุดอ่อนของตัวเองเราเห็นว่าเราต้องพัฒนาตรงไหนแล้วสำหรับผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือมันเป็นการเอาชนะใจตัวเอง
Nice, Nate. Good. Good job. พอแค่ร่างกายฟิตกล้ามเนื้อพร้อมทักษะทุกอย่างพร้อม แต่ถ้าใจไม่สู้มันไม่ช่วยและการลงนวมเป็นอะไรที่มันต้องโคตรสู้ยิ่งที่เจอคู่ชกที่เก่งกว่าเรา และไม่ว่าเราทำอะไรปุ๊บเราก็โดนปุ๊บเราก็โดนมันต้องสู้มันเป็นสิ่งที่ดีเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวไม่เป็นไรมันสำคัญและมันเป็นที่ที่เราสามารถเอาทักษะที่ซ้อมมาเอามันลงมือและใช้จริงๆว่าพอเราชกจริงเราจะใช้เทคนิคนั้นยังไงเพราะเราเข้าใจในหัวได้อยู่แล้วแต่พอมีอีกคนหนึ่งมันจะเป็นเรื่องอะไรสนามลองมันเป็นที่ที่เราสามารถลองอะไรใหม่ดูว่าเราใช้อะไรได้บ้างดีหรือเราพลาดตรงไหนเราสามารถแก้ไขได้เพื่อวันที่เราขึ้นชกมันจะได้ง่ายยิ่งเราซ้อมหนักยิ่งเราชกกับคนที่เก่งกว่ามันจะยิ่งทำให้วันขึ้นชกจริงง่ายขึ้นแล้วเราจะได้สบายใจขึ้นจะไม่ต้องมีความกังวลจะไม่ต้องเครียดก็เลยวันลงนวมเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย Good. Back to the center. That's a good. Yes. Good, Nate. So that just shows you that. Well, it made me fight his style rather than me fight. So it was good. That's one of the things we've been working on, so I'm glad you said that. Yeah. Right, good job. Right. I'll see you in a bit. Jim. Woo. I mean, he's boxing incredibly well. You know, people who are often on YouTube and then become boxers, I don't think they get the respect they deserve because he's been training here like a real boxer. So YouTube boxer aside, I mean, he's still a boxer. I mean, it's very hard to get my range against him. He's big and he uses his jab very well, right? So one thing he's doing very well is his jab is really, really good. And it's hard to get close to him because as soon as you get close, he just keeps stepping back. So even if someone throws a powerful shot against him, he won't feel it very much because he's actually rolling with the shots. I mean, I think he's doing very well. I'm excited for his fight. 4 คนหรือว่าเขาเห็นเล็บนี้เขาเลยคิดว่าอันเดียวเขาบอก ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่ได้เหมือนอันนี้เลย ก็คุยกับเขาว่า เพิ่ม มาเพิ่มได้ไหม ผมคุยที่เขาแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราต้องขยับจิ๊กซอว์ขยับแล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สิ่งที่ทำให้เรามีทุกอย่างณวันนี้ก็คือการถ่ายคลิปสำหรับแฟนคลับสำหรับครอบครัวใหม่ในทุกคนที่จะดูคลิปสนุกอันนี้เท่เลยครับนี่คือไอ้คนไทยเรียกว่าอะไรในภาษาอังกฤษคือแบบ walk the plank ปกติเรียกไหนที่กระโดดน้ำขึ้นไปยืนแล้วโดด อันนี้ไม่ใช่กระโดดน้ำนี่คือที่เขาผลักให้ตายเลยคนไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้สะพานมรณะ ใช่สะพานอันนี้มันแท่นมรณะแล้วพอจะไปขึ้นชกมวยมันต้องซ้อมเช้าทำร่างกายเย็นทำทักษะแต่เราหยุดถ่ายคลิปไม่ได้มันคืออาชีพของเรามันคือรายได้มีทีมงานเรามีเงินเดือนที่ต้องจ่ายเรามีความรับผิดชอบเยอะมากแล้วมันไม่ใช่คลิปอยู่หน้าคอมมาพูดแบบสนุกนี่คือคลิปโคตรเหนื่อยเลยครับมันคือใช้ร่างกายว่ายน้ำสู้การเดินทางข้ามจังหวัดเดินทางข้ามประเทศแล้วเราทำเยอะมากก็เลยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะขึ้นชกแล้วไม่ทำ YouTube 1-2 เดือนเราจะซ้อมอย่างเดียวตอนนี้มันเหมือนใช้ชีวิตกับ2 อาชีพพร้อมกันเลยถ้าเป็นนักมวยอาชีพซ้อมเช้านอนกลางวันซ้อมเย็นกลับบ้านนอนมันจะเน้นร่างกายอย่างเดียวแล้วถ้าอาชีพที่2ก็คือการถ่าย YouTube ก็คือมันต้องมีการวางแผนมันต้องมีคิดไอเดียคลิปมันต้องเตรียมพร็อพมันต้องถ่ายงานพอถ่ายงานเสร็จเราก็ต้องตรวจคลิปเช็คว่าทุกอย่างพร้อมแล้วต้องอัปโหลดก็เลยเรามีความรับผิดชอบที่เราต้องทำเหมือนมีอาชีพการเป็นนักมวยมีอาชีพการเป็นยูทูบเบอร์แล้วมันมาชนกันแล้วมันเป็นอะไรที่หาบาลานซ์ยากมากพี่บอลไม่กล้าผมก็ไม่กล้าดิคุณกินเลยเฮ้ยคันเดียวพี่แป๊บนึงค่อยเหยียบมันโอเค1 2เฮ้ย
เรามีทุกวันนี้เพราะแฟนคลับดูคลิปของเราก็ทิ้งแฟนคลับไม่ได้และซ้อมมวยอย่างเดียวแต่ถ้าเราไม่ซ้อมมวยหนักและเน้นการซ้อมเราก็จะขึ้นชกและแพ้แล้วมันจะทำให้แฟนคลับผิดหวังเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ยากมากเราก็อยากชกเก่งทำดีที่สุดแต่เราลืมแฟนคลับไม่ได้เราก็เลยซ้อมเช้าพอซ้อมเช้าเสร็จเราถ่ายงาน YouTube แล้วเราถ่ายแทบทุกวันเรามีช่อง My Minute เรามีช่อง Sun for Ava ช่องโค้ชนายเรามีช่องหลายช่องในทีมงานที่เราต้องถ่ายแล้วมันเหนื่อยจะตายเลยวันนี้คือวันอาทิตย์คือกินอะไรก็ได้วันอาทิตย์คือชีทเดย์กินไก่ทอดนะครับโอ้ไก่ทอดเผ็ดด้วยไม่ใช่แค่นั้น French fries ใส่ซอสโอ้ไอ้สวรรค์นะครับเห็นไหมซ้อมหนักเริ่มมีกล้ามแล้วมันก็เลยกินได้ไม่ใช่ทุกวันแค่วันอาทิตย์วันเดียวมาเพราะมันกินได้แค่อาทิตย์ละครั้งมันต้องค่อยๆเคี้ยวมันต้องแบบรู้สึกถึงทุกคำที่กินต้องรู้สึกถึงรสชาติทุกอย่างแบบอันนี้ไม่เวอร์ไปนะครับนี่คือความรู้สึกจริงหน้าแบบฟินมากมื้อนี้โอ้โหWarning there's blood คำเตือนมันมีเลือดวันนี้เราซ้อมแบบไม่ใส่รองเท้าเพราะปกติเท้าพองมันเยอะมากเราพยายามทำให้เท้าแข็งแรงแต่ว่ามันเปิดแล้วมันมีเลือดปัญหาที่ผมเจอกันซ้อมนะครับคือสไตล์การชกมวยของเนทคือแบบชับช่วยกับใช้ฟุตเวิร์กเยอะแล้วดูอันนี้คือ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนี้2 อาทิตย์ที่แล้วเลือดเลยแล้วแผลมันก็เป็นอย่างนี้ดูนะครับดูมันเปิดมาได้แล้วดูเบิร์นได้แล้วแย่กว่านั้นคือดูข้างในมันพอง3 ชั้นเลยครับขอโทษนะครับขอโทษเดี๋ยวจะโชว์เท้านะครับโชว์ตีน อันนี้คือชั้นแรกแล้วข้างในมันก็พองอีกชั้น2แล้วข้างในนั้นอีกมันพองอีก3 ชั้นเป็นเลือดเลยครับนี่เพราะเท้าผมมันบางมันนิ่มนี่แหละปัญหาหนึ่งของผมในการซ้อมทุกครั้งเลยอรุณสวัสดิ์ทุกคนเมื่อคืนผมนอนไม่หลับหรือแบบนอนตื่นตอนนี้มัน 3-4 วันติดกันแล้วผมไม่ไหวผมไม่รู้จะต้องทำยังไงผมไม่มีแรงที่จะผมไม่มีแรงที่จะซ้อมที่จะถ่ายคลิป YouTube นี้เท่านั้นเลยผมแค่อยากนอนอย่างเดียวมันเป็นอะไรที่ทรมานมากคือการนอนไม่หลับมันมีผลกับทุกอย่างทั้งวันความคิดร่างกายมันต้องหาวิธีแก้ปัญหานี้ให้ได้เกิดอีกปัญหาหนึ่งเลยครับเป็นปัญหาที่ใหญ่มากแล้วมันเป็นอะไรทำให้ผมเครียดที่สุดน่าจะเท่าที่เคยเครียดในชีวิตนะครับคือการนอนหลับร่างกายกับสมองไม่พักเลยตื่นเช้าร่างกายเหนื่อยจากนั้นทำงาน YouTube ร่างกายก็เหนื่อยมันสมองก็เหนื่อยจากนั้นก็ต้องซ้อมต่อพอถึงบ้านแล้วมันก็แทบจะไม่ได้ผ่อนคลายเพราะมันดึกแล้วมันต้องนอนแต่พอยังไม่ได้มีโอกาสที่จะผ่อนคลายเครียดอะไรเลยมันจะนอนบนเตียงแล้วสมองมันไม่ปิดเลยครับทุกอย่างมันแบบพยายามบังคับให้ตัวเองนอนมันก็นอนไม่ได้เป็นอะไรที่เครียดเพราะพอนอนไม่หลับใครที่เคยนอนไม่หลับมันจะรู้เลยวันต่อไปมันจะหงุดหงิดง่ายมันจะอารมณ์เสียแต่ว่าพอหงุดหงิดง่ายกับอารมณ์เสียมันก็ไม่ช่วยอะไรเพราะมันต้องซ้อมต่อทำงานต่อแล้วก็ต้องซ้อมอีกเพราะฉะนั้นมันเครียดจนแบบไม่ไหวผมนอนไม่หลับอีกแล้วสมองมันทำงานแบบเยอะเกินมันเหมือนระบบประสาททุกอย่างมันคือเกิน100แล้วมันพักผ่อนไม่ได้ผมจะต้องหาวิธีที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้ไม่งั้น
ผมจะสติแตกจริงๆไม่ใช่แค่ถามโอเคได้ครับแค่นั้นแหละแค่ถามเฉยต่อไปนี้คือที่สำคัญมากเราจะทำที่ปิดหูเพื่อให้นอนหลับเลยครับแบบคัสตอมแบบพิเศษเลยที่หูเยอะไหมไม่เยอะครับโอเคนี่เลยเสร็จแล้วอุ้ยไม่เยอะบ้าขอดูหน่อยมันก้อนใหญ่ว้าเขาบอกว่าไม่เยอะหรอกบ้ามันเยอะขนาดนี้เหรออันนี้น้อยมากแล้ว จริงเหรออันนี้น้อยใช่บางคนโอ้ จริงดิใช่บางคนมาเริ่มกว่านี้อันนี้เอาไปทำเป็นเทียนได้ไหมเคยเห็นไหมในการ์ตูนที่เขาแบบดึงออกมาจากชเร็กไอ้ที่เขาดึงออกมาแล้วก็จุดเป็นเทียนถ้าเราเอามันทำได้ไหมถ้าเราเอาแบบ30 คน50 คนมารวมกันปั่นนั่นก็เป็นเทียนทุกคนพอใส่ผ้าปิดตาและเห็นไหมไม่รู้มันเห็นหรือเปล่าอันนี้มันแทบจะไม่เห็นมั้งไม่รู้ทางนั้นฝั่งนี้ เห็นไหมผมลองที่ปิดหูมาเยอะแยะแต่พอทำอันนี้โอ้มันช่วยจริงๆผมคิดว่าผมเจอวิธีที่จะแก้ปัญหากันนอนหลับแล้วร่างกายมันจะได้ผ่อนร่างกายมันจะได้พักผ่อนแล้วมันจะได้สร้างกล้ามมันจะได้พร้อมที่จะชกเห็นไหมนี่แหละคือรอยยิ้มของคนที่นอนหลับเมื่อคืน yes yes พร้อมที่จะซ้อมต่อPush. Let's go. Get ready, throw. Okay. Good job, my love. Woo! เราเปรี้ยวเหมือนวินเทจเส้นมากอ่ะถ้าเดินอ่ะสามารถทำต่อได้อย่างเช่น1-2แล้วพี่หยุดไม่จำเป็นต้องหยุดปังต่อได้ Got this. Know what you're fighting for. มีแรงบันดาลใจที่สำคัญมากๆคือน้องเอวาเขาเป็นกำลังใจให้ผมแทบทุกวันเพราะว่าซ้อมเต็มที่สู้เมื่อไหร่ที่ผมอยากกินขนมเมื่อไหร่อยากทำอย่างอื่นเขาจะไม่ให้กินแล้วมากกว่านั้นคือน้องอยู่ข้างเวทีแทบทุกครั้งที่ผมไปลงนวม Got this. อย่างหนึ่งที่ว่าจะบอกพี่เนทตลอดว่าต้องนึกขึ้นให้ได้ว่าเราสู้เพื่อใครสู้เพื่อแฟนคลับ
กือบ20 ล้านคนรวมทุกแพลตฟอร์มของพี่เนทสู้เพื่อประเทศไทยเป็นยูทูบเบอร์ที่เอาชัยชนะให้ประเทศไทยให้ได้ถึงแม้เขาจะเป็นคนอเมริกาสู้เพื่อครอบครัวในอนาคตสู้เพื่อครอบครัวตัวเองสู้เพื่อทีมงานทุกคนเขาไม่ได้สู้คนเดียวแต่เขาจะนำชัยชนะให้ทุกคนค่ะอีกวันจะให้พี่เนทนะ14 ตุลาคมนี้อย่าลืมนะไปซื้อตั๋วกันเยอะๆดูออนไลน์ได้ที่ช่องทางอะไรสักช่องทางหนึ่งที่พี่เนทคุณบอกเขาอยู่ข้างๆน้องช่วยถ่ายภาพเวลาลงนวมเพื่อผมสามารถกลับมาถึงบ้านศึกษาและเห็นว่าตัวเองพลาดตรงไหนน้องค่อยให้น้ำตลอดเขาเป็นกำลังใจสู้ๆพี่เนททำได้คือเป็นกำลังใจที่สำคัญมากที่ขาดไม่ได้ก็เลยต้องบอกรักน้องเอวาครับขอบคุณมากๆที่ช่วยพี่รอบนี้ก็ถ้าไม่มีหนูพี่ไม่ไหวเลย Jump high as you can. Landing light on your feet. Here's a quick one, but make sure your side's right when you're slipping over it. Break it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I'm sorry. Today was not a good day. I should have done better. That's the thing about the best fighters. They perform their best even on their worst days. Okay, what's next? Okay. Abs. 5, 6, 7, 8, 9. Make sure you stretch as well. Get a good stretch. You need to wash your hands. You've got the hand wash here. And this is the thing, right? When you've got a good team to train with, on the last boxing session, Nate beat me up. And then when I went back, I thought about it and I was like, I got to get fitter, I got to get better. That motivated me to get better. So now with Nate, he's going to feel the same and you keep climbing and climbing to the next level. So, 100%. You know, we've got to work on both of those days, you know. And as I said before, like the best fighters perform on their worst days, right? You know, that's what makes champions. So whether you're having a good day or a bad day, we're still working. You know what I mean? You know, to review this training camp, I think it's went very, very well. Knowing how hard that Nate has trained, I know he's going to be bringing it to Winderson. We've really pushed him to the limit. There's been blood, sweat, and tears. But I'm confident that he's ready. And my prediction for this fight, I'm predicting either round 3 or round 4. Let's go round 4. Knockout. My mate Nate will knock out Winderson in round 4. Come October 14th, we're going to get that win, get that KO, and bring it home to Thailand. Go kick ass, brother. Kick ass, man. Kick ass in this fight. You got this. You'll destroy him. Outworked. That's what it is. Outworked.มันถึงเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางแล้วตื่นเต้นแต่มีความสบายใจเพราะผมรู้ว่าผมทุ่มเทมาแล้วผมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปได้เมื่อไรที่รู้สึกเหนื่อยผมบอกกับตัวเองว่าผมจะซ้อมหนักกว่าเขาให้ได้2 เท่าไม่ว่าเขาซ้อมหนักแค่ไหนผมจะซ้อมหนักกว่าเขาไม่ว่าเขาต่อยหนักแค่ไหนผมจะต่อยหนักกว่าเขาไม่ว่าอะไรผมทำมากกว่าเขาและผมเตรียมตัวพร้อมและผมรู้สึกแบบอะไรที่เกิดมันก็จะเกิดแต่ผมมั่นใจมันต้องชนะผมอยากจะขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนช่อง My Minute มาหลายปีที่ผ่านมาที่เป็นเสียงเชียร์ให้เราที่ช่วยให้ผมมีกำลังใจมีวินัยมีระเบียบในการซ้อมเพื่อเอาชัยชนะกลับมาถึงแม้ว่าผมไม่ได้เกิดในประเทศไทยแต่นี่ก็บ้านของผมแล้วนะครับผมทำอาชีพในประเทศไทยผมมีแฟนมีครอบครัวมีทีมงานมีทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่แล้วผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ขึ้นชกในนามของประเทศไทยครับแต่ผมก็เข้าใจว่าบางคนไม่ชอบ
มันก็มีคอมเมนต์ในสื่อออนไลน์แบบคุณไม่ใช่คนไทยคุณจะเป็นตัวแทนเราได้ยังไงมันมีคอมเมนต์แบบนั้นอยู่แล้วผมก็เลยพยายามมองข้ามและผมอยากจะพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าผมทำเพื่อประเทศไทยผมรักประเทศนี้อาหารไทยบอกโอ้โคตรอร่อยวัฒนธรรมไทยเป็นสวยงามและผมรู้สึกว่านี่คือโอกาสสำหรับผมที่จะกระจายวัฒนธรรมไทยให้คนทั่วโลกรู้จักประเทศไทยมากขึ้นผมอยากปิดปากพวกเขาไปเลยถ้าพูดตรงแล้ววิธีที่จะปิดปากก็คือทุ่มเทกับการซ้อมเอาชัยชนะกลับมาให้ได้แล้วพวกเขาจะพูดอะไรไม่ได้เลยใครที่อยากจะดูการถ่ายทอดสดผมจะฝากรายละเอียดใต้คลิปคุณโหลดแอปพลิเคชัน The Zone และกดเขียนว่า Misfits และมันจะขึ้นเลยครับแต่เวลาที่จะชกที่อังกฤษเวลาประมาณ2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มแต่ในประเทศไทยมันคือตี 2 หรือตี 3ผมไหว้เลยขอบคุณใครที่อดนอนเพื่อดูกันเชียร์ของผมนะครับแต่ถ้าอดนอนไม่ได้ไม่เป็นไรวันต่อไปผมก็จะอัพคลิปแล้วผมจะบอกเขาทุกคนผมจะบอกข่าวดีครับมันไม่ได้ชนะนะครับจะแชร์ภาพที่เขายกมือขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยคือขอบคุณจากใจเลยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดผมจะพยายามไม่ให้ใครผิดหวัง